ลิปนี้เราจะมาเที่ยวสัวเถากันแล้วนะคะแพลนทั้งหมดอ่ะก็จะเป็นญาติเราจัดให้หลังจากคลิปที่แล้วได้ไปตามหาต้นตระกูลโง่พี่น้องของอากงเรียบร้อยแล้วคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสัวเถาและรอบๆกันในฉบับคนโลคอลยังไงเราก็ต้องมาที่นี่ให้ได้ไฮไลท์ทั้งเกาะที่ใหญ่ไม่แพ้เกาะช้างบ้านเราสักการะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยและปิดท้ายด้วยการกินของอร่อยๆประจำย่านนี้อาหารที่นี่อร่อยมากแบบมากๆจริงๆเป็นไงลืมที่กินเมื่อวานไปเลยคนละเรื่องเลยเอ็นนี่แหละของดีมันไม่อมน้ำมันหรอตอนแรกเห็นน้ำมันเยอะมากเลยแบบตายแล้วอยู่ดีๆก็อุ๊ยมันแห้งดีนะคลิปนี้เราจะมาเที่ยวสัวเถากันแล้วนะคะซึ่งแพลนทั้งหมดอ่ะก็จะเป็นญาติเราจัดให้1 ใน 8 วัดที่จะเป็นท็อปในอันเนี้ยสัวเถาอะก็เหมือนวัดจีนที่ไทยเลยเนอะบรรยากาศเหมือนวัดจีนอะที่ไทยสงบดี สงบมากจริงเขาไหว้กันเร็วมากเลยเรายังไม่ทันจะพูดเลยอะบ้านเรานี่เหมือนต้องชื่ออะไรนู่นนี่นั่นเกิดปีไหนอันนี้ปึ๊กพอแล้วนี่ง่ายๆเลยขอให้มีความสุขมากๆขอให้มีเงินด้วยขอให้ได้ทำอะไรที่อยากทำถามพ่อหน่อยสิว่าที่เขาบอกว่าสมัยรุ่นพ่อที่ต้องว่ายน้ำข้ามอ่ะมันว่ายไกลแค่ไหนว่ายจากไหนไปไหนอะถามให้หน่อยมีตาสังเซียยาปลาตรงเฮียตอนติก็สิวจุ้ยเดี๋ยวยังอ่ะแล้วคือหิวไอ้คุยหลักเส้นเขา6 ชั่วโมงว่ายน้ำ6 ชั่วโมงเหรอก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องมีแร่อะไรไม่รู้นะที่ไม่โดนปลาฉลามกินอ่ะฝึกเป็นเดือนอ่ะนี่ก็เดี๋ยวคือเกาะสิวจุ้ยจะไก่ด้วยค่ะเดี๋ยวตัวก็ไม่เกี่ยเดี๋ยวไม่ก็สอบหูเจ้าสอบหูเห็นไหมจำได้เขาต้องติดอะไรที่เป็นแร่อะไรเนี่ยเพื่อกันฉลาม โอ้เดี๋ยวกิมเดี๋ยวซีนี่ว่าอ๋อแล้วไปติดคุกอยู่4 ปีครึ่งว่ายน้ำนี่ติดคุก4 ปีครึ่งเลยอ่ะโอ้โหโตโกแล้วเราสมัยก่อนคือฮ่องกงอ่ะตอนนั้นก็คือเป็นของอังกฤษไปแล้วหรอก็เลยคือถ้าหนีไปฮ่องกงได้ก็คือจะถือว่าออกได้อ๋อโอเคแล้วมาเก๊าตอนนั้นเป็นของโปรตุเกสใช่ไหมอ่ะมาเก๊าก็คือดินแดนที่ติดกับแผ่นดินใหญ่เกี่ยงปักคือด่านที่โกมาอ๋อ50 ปีที่แล้วเรามาจากฮ่องกงแล้วเราก็นั่งเฟอร์รี่ข้ามมาที่มาเก๊าชายแดนมันก็จะติดกับจีนแดงเนี่ยโกมาด่านนี้โอ้โหสุดยอดWorshiping Pavilion เป็นสถานที่ขอพรนะคะดีในที่สุดก็มีภาษาอังกฤษให้เราแล้วโอเคชุดไหว้นะคะนี่คือคอสซีกระดาษไหว้เจ้าที่ตอนเด็กๆก็คือนั่งพับโอ้โหเยอะมากการเติมน้ำมันตะเกียงที่นี่นะเขาจะไม่เติมกันจนล้นอ่ะคือเขาจะเติมแต่พอดีแล้วบางทีก็ไม่ได้เติมหมดขวดก็เก็บไว้เติมที่อื่นต่อได้เพชรว่าก็ดีนะบางที่คือทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงจนล้นแล้วล้นอีกอ่ะทูบที่นี่ยาวมากค่ะยาวมากจริงๆคำขอไปถึงสวรรค์แน่นอนมาอยู่ที่เฉาโจนะคะเฉาโจหรือว่าแท่จิ๋วก็จะอยู่ทางเหนือของสัวเถาเขาขยันขยอว่ายังไงเราก็ต้องมาที่นี่ให้ได้ตอนทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มเขาจะเปิดไฟก็เดี๋ยวเขาจะพาเรามาดูไฟกันนะคะกินก่อนโอเคโรงแรมนี้คือคลาวพลาซ่าถ้าใครจะมาเฉาโจก็น่าจะต้องนอนอันนี้แพงที่สุดแต่นอนสักคืนแล้ววิวมันมองกลับไปเป็นวิวเมืองเก่านะแล้วจากห้องเนี่ยก็น่าจะเห็นไฟที่สะพานได้เลยคุณถาปณีรายงานถาปณีคือเมื่อไปหมดแล้วตอนเนี้ยถาปณีอะขันที่ใครนี่เหมือนแบบเป็นแค่เหมือนเพิ่งเปิดเซิร์ฟเฉยๆแต่ว่าข้างหลังอ่ะเดี๋ยวที่จะเดินไปอ่ะคือเหมือนเป็นตลาดเมืองมันเป็นเมืองเก่าแหละคิดว่านะก็คือเฉาโจอ่ะข้างในมันเป็นสตรีทฟู้ดเข้ามาในเมืองกันแล้วคนเยอะมากอารมณ์แบบถนนคนเดินเราหาของกินในนี้กันแล้วก็เดินออกกลับไปดูโอเควิอะไรอ่ะ
นี่ก็คุณแม่ไปทิ้งอ่ะนี่ใส่เนื้อแล้วก็หม่าล่ากระชาแต่ก็อร่อยเริ่มเค็มขึ้นชิ้นเนื้อคนซื้อให้ชิมที่เนี่ยจะดังเรื่องของการทำลูกชิ้นเพราะว่าเขาจะสับด้วยมือแล้วก็ไม่ใส่แป้งเลย แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าร้านนี้จะอร่อยขนาดนั้นไหมแต่ไม่ใช่ร้านในตำนานเพราะมันอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเขาจะแบบว่ามันยังเฉยๆถ้าเทียบกับลูกชิ้นห่านชิ้นกุ้งที่กินวันเนี้ยมันน่าอร่อยมากเลยแต่อันนี้แบบมันก็จะมีกลิ่นเนื้อขึ้นมานิดนึงต้องคนที่กินเนื้อแต่ว่ากินได้เฉยๆโอเคป่ะต่อตรงนี้มันก็แบบเป็นทัวริสต์มากกว่าเนาะใช่เหมือนเมื่อวานเลยที่เราไปเดินกลางคืนอ่ะเสี่ยวกงหยวนมันก็เหมือนเป็นตรงนี้เราว่าเขาเอาเมืองเก่าอ่ะมาทำให้เป็นถนนคนเดินคล้ายๆอารมณ์เชียงใหม่แล้วถนนคนเดินท่าแพอะไรพวกนี้ร้านขายนักท่องเที่ยวนิดนึงนะในความคิดเรานั่นเองมีอีกแล้วเป็นขายเป็นลูกชิ้นวัวแบบแพ็คมันเหมือนแบบมันมีทุกที่อ่ะแต่เพชรว่าร้านที่อร่อยจริงๆมันต้องเป็นร้านที่เขาโฮมเมดแล้วทำแบบบ้านๆอ่ะเดี๋ยวเราถามญาติเราดูว่ามันจะพอมีไหมในวันนี้ไปกินลองไปกินดูอะไรแบบนี้มาแล้วนะคะออนวอก็จะเป็นแบบทอดส่วนก็จะเป็นแบบนิ่มมาอีกแล้วโอ้สองจานเลยเหรอเฮ้ยเสียงดีนะกินเลยตะโกกินเลยดีไหมเนี่ยร้อนแต่กรอบใช่ไหมเราชอบกินกับซอสพริกมากกว่าอันนี้มันจะเป็นซอสที่มันบางกว่าซอสพริกให้หอยเยอะมากอันนี้ก็เป็นร้านที่เราหาในถนนคนเดินนะไม่ได้ตามรีวิวอะไรมาเห็นแล้วก็อยากลองกินดูเห็นร้านมาดูบ้านๆดีในละแวกนี้ไม่ได้แพงเพราะเป็นจานไซส์ใหญ่มากแล้วหอยมันเยอะมากเลยใช่มันไม่อุ่นน้ำมันหรอแล้วก็ได้เห็นน้ำมันเยอะมากเลยดับตายแล้วอยู่ดีๆก็อุ๊ยมันแห้งดีนะนะคะในที่สุดได้กินสักทีชานมกระติกชาจะแทนหวานเหรอคือมันเป็นเหมือนชาใบชาแล้วก็ใส่นมลงไปไม่ใช่ชานมแบบที่กินมันคือชาเหมือนแต้ที่เขาชงแล้วเขาก็ใส่นมไงมันไม่ใช่ชานมที่มันหวานคนละแบบแต่ว่ากินไปเรื่อยๆแบบกลิ่นไฟฟ้าแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ร้านแรกที่อร่อยที่สุดตอนเนี้ยสิงคโปร์อันนั้นอร่อยที่สุดเท่าไหร่40ก็คือถ้วยละ100ใช่ก็ถือว่ามันมีกิมมิคโอเคนะอันนี้มีทุกร้านนะทั้งเมืองเลือกร้านที่อร่อยแล้วก็กินก็ขอลาไปแค่นี้นะคะกับเฉาโจเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะว่าเขาจะพาไปเที่ยวไหนต่อ The next dayเช้านี้นะคะเราออกมาเดินเล่นในเมืองนิดนึงแล้วก็เจอคาเฟ่ร้อนมากเลยก็ต้องหาที่พักนะคะโดยไม่ได้ตั้งตัวร้านมินิมอลมากแล้วก็เมนูดูดีด้วยเซียนโตโก้นี่หนูมีคำถามว่าอยากรู้ว่าเราแท้โง่อย่างเงี้ยแล้วนามสกุลเรามาเป็นสัพพการพาณิชย์ได้ยังไงอะพระตั้งให้ให้พระตั้งเลยเหรอเราเป็นนักธุรกิจสัพพการพาณิชย์คือการค้าสัพพการค้าทุกอย่างต้นโตโกเกิดมายังใช้แท้โง่อยู่ป้าหรือว่าแท้โง่เป็นลาตีแท้โง่เหรอตอนเลยเด็กหญิงหนีเพียงแท้โง่แล้วเปลี่ยนตอนไหนอะมัธยมมาแหละอากงก็เปลี่ยนชื่อจากเป็นใช้เป็นพิชัยอาม่าก็เปลี่ยนชื่อจากหวยลุ่ยเป็นมาลีแสดงว่าเมื่อก่อนก็คือเป็นชื่อจีนแล้วก็แซ่งโง่ไปเลยใช่ค่ะเขาไม่ได้ให้เปลี่ยนบังคับแต่เราอยากเปลี่ยนเองเราอยากจะเป็นไทยซินอะไรเนี่ยนี่วันนี้เขาพามากินข้าวเขาบอกว่าอยากกินมาเยอะแต่พวกเราก็ดันกินเขาเนี่ยแพลนทุกอย่างแม้กระทั่งการกินข้าวตอนเช้าเขาก็ไม่กินพวกเราแม่งกินหมดแล้วเนี่ยทานมาด้วยก็คือไม่หิวตาตื่นใจมากเดี๋ยวขอเล่าเพิ่มดูว่าเรื่องนามสกุลของคนจีนเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนมันมี3อย่างก็คือคนที่มีแท้ต่างๆแท้จางแท้โจแล้วแท้โง่เนี่ยเขาจะให้มี3ออปชั่นในการเปลี่ยนนามสกุลก็คือ1ใช้แท้จุดๆได้เลยบางคนนามสกุลแท้โคแท้โง่แท้ลิ้มก็ได้หรือจะเอาแท้เนี่ยมาแปลงเป็นนามสกุลเช่นบางคนแท้หมาคือม้าใช่ไหม
ก็เช่นศิลปะอาชาอัศวะโสพลอะไรพวกนี้หรือสุดท้ายนะคะ ก็อะไรก็ได้ให้ยาวๆเข้าไว้ก็เหมือนบ้านเพชรที่ว่าจะทำธุรกิจก็เลยให้พระตั้งให้มีคำว่าพาณิชย์อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วเพื่อนๆนามสกุลอะไรกันบ้างและแซ่อะไรบ้างคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันดีกว่าคนอื่นเข้าไปอะไรค่ะโอ้อลังการมากแล้วดูหนูแต่งตัวมาดิทุกคนราคาทุกอย่างคือเหมือนคิดมาแล้วว่าสั่งอันนี้หนึ่งอันมันก็รวมไปแล้วอ่ะ นี่คือไม่ต้องเสียตังค์แล้ว เออ ที่เสียตังค์มีเท่านี้ เขาจำกัดเวลากินไหมโตโก ไม่ได้จำกัด ถ้าสมมติว่านี่เหนื่อยก็คือไปนั่งพักโซฟาข้างหลังได้ มีห้องน้ำส่วนตัว นี่นะคะ ห้องน้ำจะบอกว่าสะอาดทุกที่ที่ไป แต่ยังเป็นนั่งยองนะ มีนั่งยองส่วนใหญ่จะเป็นนั่งยองแต่สะอาดนะที่จีนถ้ามีพื้นที่อะเขาก็จะทำเป็นห้องอย่างนี้อยู่แล้วเผื่อว่าต้องการความเป็นส่วนตัวต้อง แล้ว การ ส่วน นอนมอยกับญาติๆเพื่อนๆมันก็ไม่ได้รบกวนคนอื่นเราก็ว่าดีนะนี่ดูเขาหมุนดูดิข้าวอบหม้อดินอะคือไม่ต้องมาหมุนมาอะไรเองแล้วนะดูแล้วก็เป็นเปลวไฟคือจ่อไปเลยอะ อย่างนี้นะคะ คือเอางี้ประเทศจีนอะถ้ามองตรงตอนเนี้ยเขาเอาวัฒนธรรมเก่ามาประยุกต์ใช้กับอิเล็กทรอนิกส์เยอะมาก เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ใช่ อย่างเช่นไอ้น้ำชาเนาะ โต๊ะน้ำชา มันก็มีหลายปีแล้วแหละแต่เราไม่ได้มา ก็คือเมื่อก่อนก็ต้องมันเหมือนยกมาวางบนโต๊ะแล้วก็ทำอากงทำนู่นนี่กินตอนเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้คือมันฝังไว้ที่โต๊ะแล้วเขาก็เหมือนทำสายเดรนต่างๆ มีระบบน้ำ มีระบบน้ำแล้วก็ทุกอย่างคือมันเรียบร้อยมันไม่มีการสกปรกหรือเลอะเทอะเลยอะ อืม อย่างอันเนี้ยเขาก็เหมือนใช้เทคโนโลยีมาช่วยทุ่นแรงอะ อืม แต่ว่าก็ยังคงความเป็นจีนอยู่ คือหลังจากที่สั่งซุปไปแล้วเนี่ยเขายังมีซุปเรียกน้ำย่อยมาให้เราก่อนคนละถ้วยอีกนะ เป็นซุปเบาๆดีนี่ปลานะคะมีน้ำจิ้มเจียวอ๋อไปเป็นไก่ทอดนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีกระเทียบกลางมาทุกจานอันนี้เป็นปลาลิ้นหมาเขาทำแบบปลาที่บ้านเราที่เป็นปลากระบอกแล้วก็กินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวตอนไหว้เจ้า อันนี้เป็นตีนไก่นะคะ เป็นยำตีนไก่ที่เขาสับมาเป็นชิ้น มันมีรส อร่อย มันเผ็ดได้มาก นี่เป็นปลาทอดอีกอันหนึ่งนะคะ หอยนางรมเอาตักขึ้นมาหน่อยโอ้ตัวใหญ่ยำหนังปลา อันนี้น่าจะเป็นไข่หมูกระเพาะหมูมั้งใช่ไหม ใช่ กระเพาะหมูกุ้งดองค่ะ เนื้อกรุบๆมีความเค็มๆ ไม่ได้ออกรสเผ็ดนะ กุ้งดองที่นี่ จะให้ดูเนื้อเต้าหู้ คือเป็นคัสตาร์ดเหมือนโรยน้ำตาล แป้งทอดดี ข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในนุ่ม หอยมันตัวใหญ่มาก ขอจิ้ม การท้องเสียพอให้จิ้มน้ำจิ้ม อร่อย ไม่ขาว อันนี้คืออะไรเนี่ยที่ตักมาให้อะยังไม่รู้เลย ข้อไก่เหรอ ข้อไก่ ข้อไก่ทอดใส่สับปะรด นี่กุ้ง ขอบคุณค่ะ กุ้งทอดครีมสลัด แล้วก็ได้คุ้นเคย ทอดเจียกุ้งพันอ้อย ชุบเกล็ดขนมปังโอ้ ไอ้กรอบๆนี่คือเป็นแป้งเหรอ เป็นแป้งทอดเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดแต่เปลี่ยนทรงมาพาอยู่บนอ้อย มาเราจะมาเปิดกล่องดูกันค่ะหยิบเลยค่ะคุณทีม นี่กล่องนี้ อ่ะ กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม อุ้ยอุ่นๆ อุ่นๆไม่รู้ว่าสั่งอะไรไปยังไม่รู้เลย โอเคนะคะ5 4 3 2 ซี่โครงหมู นุ่มดีกระดูกหมูถ้ามีข้าวเหนียวนี่ใช่เลยค่ะจานหลักมาแล้วนะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาในหม้อน่ารักนะทุกคนไซส์กำลังดีเห็นขนาดเรารู้สึกอุ่นใจว่ากินได้ อันนี้คือรังนกแล้วอันนี้คือน้ำกะทิ โอ้ จะเอามา ใส่ เป็นความเค็ม นี่อันนี้ไก่นะคะแล้วอันนี้อะไรอ่ะ มันมีเป็นแตงนะ แล้วก็เป็นหอย เหมือนผัดบวก เออ เนาะ ดูน่าจะหวานๆอร่อย นี่เป็นไงล่ะกินแบบจีนเข้าไป เนื้อมันชุ่มก็เป็นหวานอร่อย ไก่อร่อยสุดเลย หนังไก่มันเด้งแบบคอลลาเจนแล้วเนื้อมันนุ่มซอสขิงต้นหอมอันเนี้ย ใส่แล้วยิ่งหอม อร่อย กินตั้งนานนะคะ เพิ่งเที่ยง40ตอนนี้เขายกผลไม้มาเสิร์ฟละผลไม้ที่นี่ผักที่นี่ดูดีดูใหญ่เลยเนาะ ก็ยังกินได้เรื่อยๆ เขาบอกปากไม่กินไม่กินไก่อะ ข้อไก่
ทุกอย่างที่นี่ขับเคลื่อนด้วย Alipay นะคะ ง่ายมากๆ เขาเลี้ยงเราทุกมื้อเลยค่ะ เดี๋ยวเขาไปไทยเราก็จะต้องพาเขาไปเหมือนกันค่ะ ต้องพาเขาไปอย่างจัดเต็มไปเมืองไทย ไม่ให้เสียหน้า โอ้นี่เกาะชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้ร้าน อ๋อเต้า น้ำออเต้า ก่อนหน้านี้ถ้าจะมาเกาะนี้ต้องนั่งเรือมา ปัจจุบันเนี้ยเราสามารถที่จะขับข้ามมาที่เกาะนี้ระยะทาง 12 กิโล เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อ 4 ปี 5 ปีที่แล้ว แล้วก็มีค่าผ่านทางคือ 91.2 หยวนถ้าเทียบอันเนี้ยคือคล้ายๆเกาะช้างนะหมายถึงว่าการเดินทาง แต่ว่าถ้าเทียบความแบบเจริญหรือถนนที่สวยงามเนี่ยก็ดูสวยงามมากเลย ที่นี่กินขาด ข้างขวานี่คือทะเลติดทะเลอยู่ทะเลจีนใต้ หนานไห่ออกจากหนานไห่เนี่ยก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก เขาเรียกว่าไช่ผิงหยาง ตกก็บอกว่าแค่มาตามหาญาติยังไม่พอยังต้องมาเป็นล่ามในคลิปอีก ไม่หยุดเลย หิวแล้วบอกเดี๋ยวให้กินต่อ ตอนนี้อยู่ในรถหลับไปก่อนได้ทัวร์เกาะไปชั่วโมงกว่าก็ได้ลงมาเหยียบพื้นแล้ว ไอทัวร์นี่ที่ว่าคือขับรถไปเรื่อยๆนะด้วยความเร็วแบบ 50ขับไปเรื่อยๆเลยรอบเกาะความจริงอ่ะอาจจะรอบเกาะประมาณ 20 นาที แต่เราขับ 40 ก็เลยเป็นชั่วโมงครึ่งเขาก็พาเรามาตรงที่เป็นจุดที่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่หาดกัน จุดไฮไลท์ของเกาะนี้นะคะ เหมือนรับตามาโผล่อีกเมืองอ่ะ อย่าเรียกว่าเกาะเลยเป็นอีกแผ่นดิน มันคือมณฑลเนาะ มณฑลใช่ คือมันค่อนข้างใหญ่เลยที่นี่ มณฑลตอนนี้34 องศา ตายทริปนี้นะ สบายทุกอย่าง แต่ก็คืออากาศมันร้อนนี่แหละมันทำให้เราเหนื่อยง่าย คือถ้ามาในช่วงอากาศดี คือเชื่อว่าเที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืน ใช่ สบายยิ่งมีแบบญาติพาขับเที่ยวอีกนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห พัทยาเหรอ แต่ทะเลคือทำมีความเป็นระเบียบนะ สะอาดอีกแล้ว อยู่ดูน่ะ นี่ทำดูก็คือเขาเอาเต็นท์หลบแดดมาเองนะ แล้วก็คือห่วงยางแบบนี้คือคิดถึงพัทยาเลยเหมือนย้อนกลับไปตอนเด็กๆ โอ้นี่จะให้ดูไลฟ์การ์ด ใหญ่นะ เมกานี้น้องๆ อันนี้ตั้งแบบจริงจังไม่พังแน่นอน กว่าจะลงมาเขาจมไปหมดแล้ว นี่นะคะที่ล้างเท้าแบ่งเป็นโซนเรียบร้อยก็คือเป็นหลุมลงไป พอล้างเสร็จขึ้นมาบนหินใส่รองเท้าเท้าสะอาดไม่เลอะต้องสแกนจ่ายเงินนะ WeChat อ๋อเนี่ยยังก็ยืนล้างบนหินนะคะเขาคงงงว่าไอ้นี่เธอไม่เคยเห็นเขาล้างเท้าเขาหล่อถ่ายเขาอยู่ได้เนี้ยเกิดเหตุค่ะทุกคนวีวอแว่นตาได้จากเราไปอย่างถาวรแล้วเราไม่สามารถเอาของกลับมาได้ จับไปที่ไหนรู้ไหม คือห้องน้ำประเทศ ซีโซ จีน เจียน ก็คือมันเป็นส้วมห้องน้ำนั่งยองเนอะแล้วเราก็เหน็บไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นภาพสโลโมชั่นว่ามัน ค่อยๆ หล่นลงไป ลงไปแค่จังหวะ1 องศาที่เราก้มผิดไปแล้วก็น่าจะก็ต้องกดไปให้น้องไปนั่นแหละ กดไปเหมือนลาและลาน้อง ไม่เป็นไรนะถือว่าฟาดคอไปก็ เสียหมื่น น้อยๆ จะได้แสน สาธุค่ะยังดีกว่าเป็นกล้องหรืออย่างอื่นที่ใช้ทำงาน ถ้าทีม Gentle Monster ไทยเห็นนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเพชรใส่สวยนะคะ มีหลายอันซื้อมาแล้วหลาย ค อั น น มา นะ ถามเยอะนะ ใช่ก็ส่งมาได้ เสียใจหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานต่อ ทำ ไป งานต่อไปเพื่อซื้อแว่นตาเจเทอร์บอสเตอร์ ที่เห็นแดงๆข้างในไกลๆนะคะ จุดๆนั่นน่ะ ถ้าหาภาพจาก Google ให้ได้จะขึ้นเพราะว่าว่ายน้ำไปไม่ได้ เขาคือแบบเหมือนเป็นฟาร์มเป่าฮื้อเขาขายเป่าฮื้ออยู่นะคะ เยอะมาก นี่สวยแล้วโอ้โห เหมือนทิวลิปเลย ใช่ เหมือนสวนทิวลิป สีแบบแดงๆหมดเลยนะคะ ใหญ่มากเลยนะ ตรงนี้ก็คือเหมือนทั้งอ่าวอันนี้เลยที่จะเป็นขายเป่าเป็นฟาร์มเป่าฮื้อเดี๋ยว next station เราจะไปเดินห้างกันเราจะได้เดินห้างสักทีวันนี้จะพาไปจุ่มนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าที่นี่จะยังไงบ้างเหมือนกัน ของแท้เหรอ แท้ป๊อปมันมาจากจีน A few moments later. ในที่สุดก็ได้มาเดินห้างกันค่ะหน้าตาปลื้มปิ่มเป็นพิเศษเพราะอยากมาเดินห้างหลายวันมาก เรามาที่มิกซีบอกเมืองไทยมีบิ๊กซีที่นี่ชื่อมิกซีห้างใ
ญ่มากเราว่าก็คือไซส์แบบเมกะบางนาคือไปติดห้างนะทุกคนคลิปอื่นนี่คือรีวิวธรรมชาติเป็นเขาคลิปนี้แบบคืออยากมาห้างฉันอยากมาเห็นความซีวิไลซ์ของเมืองจีน มันดีดดิ้นมา3 วัน ป๊อปมาดอยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนแล้ว ไม่มีคนด้วย ที่จะมาก็คือมาจุ่มให้น้องๆนะน้องๆเขาฝากจุ่มกันที่ไทยนี่คือ ต้องมาต่อคิว จริง อันนี้ไม่มีคิว ป๊อปมาดถึงแล้วนี่ไงที่เขาอยากได้กันอยู่เนี่ยที่ไทยเนี่ยเขาบอกมันหมดแล้วอ่ะมีหมดนะทุกคนคลายเบบี้เนี่ยที่มันหายากๆกันเนี่ยมีหมดอ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยน้องบูทั้งหลายเนี่ย power pup มันมีไม่ต้องแย่งกับใครเลยเนี่ยไม่มีการต้องแย่งอะไรทั้งสิ้นนะไม่ได้จุ่มให้ตัวเองกันเลยนะจุ่มให้คนอื่นแต่รู้สึกคนงงว่าอะไรหรอ มาทำไมเนี่ย มาทำไม มึงรีบอะไร ที่ กั นี่ น มันไม่มีคนเลยนั่นแหละทุกคนก็มาจุ่มที่ตัวเถานะมิกซี ใช่ คือ ไม่มีคนอ่ะ ไม่มีคนพนักงานเยอะกว่าคน จะเดินจะเข้าจะอะไรก็แล้วแต่ จริง เออ มื้อเย็นวันนี้มากินฮอตพอตเนื้อวัวแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อเมื่อวานได้ชิมลูกชิ้นที่มันไม่อร่อยไปอ่ะวันนี้ขอมาแก้ตัว อยากได้ที่มันปั้นสดอยากเลี้ยงเขาบ้างแล้ว มานี่ยังแทบไม่ได้จ่ายเงินเลย คือจำไม่ได้แล้วว่าคูณเงินหยวนกับเงินไทยเป็นยังไง ใช่ เพราะไม่ได้จ่าย ไม่ได้จ่ายเลยแรกมาก็ยังอยู่อย่างนั้น คราวนี้ต้องจ่ายแล้วล่ะ จริงขอเป็นคนจ่ายเถอะหนูจ่ายเอง คือเอ็ม เอ็นนี่แหละของดีจิ้มแล้วอร่อยลูกชิ้นเนื้อที่รอคอยนี่ก๋วยเตี๋ยวไม่มี ซื้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ยดูดีเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวผัดว้าวก๋วยเตี๋ยวของคนไม่กินเนื้อเป็นไงกินได้ไหมโอ้โหอร่อยมากหอมนุ่มผักก็ดีผักกรอบแม่ผมโอ้โหอร่อยไม่แพ้กินเนื้อเนี่ยอย่าลวกนานเลยนะคะลวกนานแล้วไม่อร่อยใช่ นั่นน่ะ ต้องอย่างนี้นะคือไม่งั้นนี่คือจบเลยเป็นไงลืมที่กินเมื่อวานไปเลย คนละเรื่องเลย ลูกชิ้นปั้นสดที่มันเด้ง มันอร่อย มันตุยซี่ที่ไม่ใช่ลูกชิ้นที่ทำแล้วฟรีซไว้อ่ะ มันคนละเรื่องเข้าใจแล้วทำไมต้องมากินลูกชิ้นเนื้อที่โซนเขาโคตรอร่อย คนมือนี้มันอร่อยมากถึงทัพทิมจะไม่กินเนื้อแต่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวที่โคตรอร่อยด้วย เขาทำอะไรก็อร่อย แล้วก็คือน้ำจิ้มอ่ะ ก็ทำตามเขาอ่ะอร่อยเฉย จริงจำจิ้มห้ามคิดเองคิดเองทุกครั้งทุกทีมันที่ไทยมันไม่ได้แบบ แม้ว่าจะเป็นร้านดังๆในประเทศไทย มันไม่อร่อยแบบนี้เนื้อที่นี่คือมาแบบธรรมดาอร่อยชิบเป้งแล้วก็ได้นี่โชว์คุณแม่สั่งให้ทีมาให้กินคุณแม่แล้วประเด็นคือเขาสั่งมาให้ทำไมอร่อยกว่าสั่งเองก็ไม่รู้จริงมื้อนี้ 2,125 กิน 5 คนตกละคนละ 425 บาท โถกินเนื้อไปจะเท่าไหร่เนี่ยนั่น แทบ มา จะล ทา ด นนั่น ตัว น่ะสี่ ใช่ไหม จาน มาม่าไปอีก2โอ้ยเขาสั่งชาจีมาให้เราอีกอ่ะ เพราะเราอยากกินอ่ะฮู้แฮปปี้วันนี้จะกลับไทยแล้วจ้า ก็สนุกมากนะทริปนี้ดี เป็น ใจ อีกแบบหนึ่งเนาะ ที่เขามาคือถ้าไม่มีญาติเราอ่ะตาย จริง ถ้าเรามากัน2 คนตาย ตายอ่านอะไรก็ไม่ออก พูดกับใบใบ คือทำให้รู้เลยว่าภาษาจีนที่เรียนมาเนี่ยมันถดถอยจนแบบมันถดถอยไปมากจนจะไม่เหลืออะไรแล้วจับได้แต่คีย์เวิร์ดแล้วก็มารวมเป็นประโยคงงๆนี่ก็อยู่ที่ซูเปอร์นะ เป็น คะ สถานที่เดียวที่เราคุ้นชินที่สุดเพราะ ใช่ มันอยู่แค่นี้ติด อยู่ บ ใกล้โรงแรมมากมาทุกวัน มาทุกวัน ขายทั้งของกิน ผลไม้เนื้อสดผักมีทุกอย่างนะ ก็เดี๋ยวว่าจะเลือกซื้อของกลับไปฝากที่ไทยกันอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนชี ชีส ป่ะ เนอะ ชีสที่ทำเป็นไส้กรอกเนี่ย แต่แบรนด์เขาคือเยอะมากเลยนะ ฮาโลจีนที่เป็นรสหมาล่าเป็นรสพริกเป็นรสอะไรอย่างเงี้ย ไส้ไม่คอเว้ยฉันว่าคือคอนี่อันเนี้ย ไก่ค่ะไก่มาทั้งขานะคะ มาทั้งปีกอันนี้ แล้วเป็น แบบ เป็นยังไงกับจีนรอบนี้ในรอบ10 กว่าปี ไม่ได้คาดคิดคือไม่ได้ตั้ง
ตั้งความหวังอะไรเยอะ แต่พอมาเกินคาดเพราะว่าแบบจีนมันทันสมัยมันไม่ได้ทันสมัยที่แบบว่ามีแต่ของไฮเทคนู่นนี่นั่นแต่แบบการคิดระบบเมืองหรืออะไรเงี้ยเขาปรับเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดแล้วทำให้คนที่เนี่ยใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมี better life อ่ะแม้กระทั่งคนแก่เองนู่นนี่นั่นเขายังแอปสแกนแอป Alipay หรืออะไรก็ตามฉันว่ามันดีตรงนี้แหละ แอปมันทำมาเพื่อตอบโจทย์คนในประเทศจริง ถูกและอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเมืองสะอาดขึ้นเยอะ ๆเพชรก็เกินคาดเหมือนกัน คือตอนแรกที่จะบอกทุกคนว่ามาซัวเถาทุกคนจะแบบทำอะไรอ่ะขนาดแอร์บนเครื่องยังถามเลยคุณเพชรมันทำอะไรหรอคะทริปนี้ปกติผู้โดยสารบนเครื่องจะมีแต่ผู้สูงอายุแล้วก็ทัวร์ทำบุญไม่ได้คาดหวังอะไรมากโชคดีว่าเราติดต่อคนที่นี่ได้แล้วเขาก็แบบช่วยจัดแจงอำนวยความสะดวกให้เรามันเลยทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลยอ่ะคือคิดว่าถ้ามาเอง2คนแบบที่ตอนแรกคิดนี่ก็คือไม่น่าได้เจออะไรแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยแล้วอีกอย่างคือพอเราเปิดโรมมิ่งมาจากไทยอ่ะมันมีการแหลกเกิดขึ้นของแอปหลายแอปมากแบบไต่ตู่ก็ช้ามากไม่ได้เลยAlipayก็ของทัพทิมก็คือค้างตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้อาจจะต้องกลับไปทำการบ้านให้ดีต้องไปสิงในกลุ่มเที่ยวจีนเองอะไรอย่างงี้ก่อนว่าแบบมันยังไงอ่ะเหมือนเป็นอีกโลกนึงเหมือนอันนี้คือจีนและเราคือไม่ใช่จีนอ่ะฉะนั้นชุดข้อมูลต่างๆมันไม่เหมือนกันโชคดีว่ามีเขาเราได้ไปกินร้านอร่อยที่แบบมันเป็นที่คนที่นี่กินจริงๆเราไม่ได้ต้องตามรีวิวของต่างชาติมาสิ่งที่วัดคือชานมไข่มุก ชานมไข่มุกจริงเราซื้อเองคือไม่อร่อยเลยแต่พอเขาสั่งมามันอร่อยทุกแก้วอะแฮปปี้มากอะขอบคุณทุกคนที่มาด้วยกันแบบทั้งทัพทีมโตโกและก็ญาติๆนะคะที่เอาใจช่วยก็สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีค่ะทริปนี้เย้ขอลาไปด้วยซุปเปอร์ที่นี่นะคะก็เดี๋ยวกลับไทยแล้วค่ะบินแค่3 ชั่วโมงครึ่งเองชิลมากแล้วก็ป๊อปมาร์ทไม่มีคนนะใครจะจุ่มก็มาที่นี่ลูกชิ้นเนื้อที่รอคอยเนื้อนุ่มมากๆเลยเนื้อนุ่มหมดเลยละลายพวกนี้มันละลาย